รียบร้อยเคยสงสัยกันไหมครับว่าหลอดไฟเปิดปิดกี่ครั้งขาดสวัสดีครับบอสกิติครับผมได้ประดิษฐ์สิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับสิ่งนี้คือตัวคอมพิวเตอร์จิ๋ว Arduino นี่แหละที่เขียนโค้ดลงไปคำสั่งโค้ดมีดังนี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะเดี๋ยวพี่วันไปเขียนตามที่ผมพูดนะถ้าสมมติตอนมันตื่นขึ้นมามันมีชีวิตปุ๊บมันจะถามว่าเฮ้ยเซนเซอร์เนี้ยมีไฟขึ้นปะวะนี่สิ่งนี้เรียกว่าไลท์ไดโอดเซนเซอร์นี้คือตัวที่แบบถ้ามันจับแสงไฟได้อะมันก็จะรู้ว่าตอนนี้ห้องมันมืดหรือสว่างเข้าใจปะเป็นอินพุตจากไฟนะครับแล้วผมก็เลยเอาวางไว้ใกล้หลอดไฟเสร็จปั๊บปุ๊บไฟติดพอไฟติดปุ๊บไอ้เครื่องนี้ก็จะถามว่าเฮ้ยมันสว่างปะวะถ้ามันสว่างนะให้ปิดสวิตช์ซึ่งสวิตช์ไฟก็คือตัวรีเลย์นี่แล้วพอสวิตช์ไฟปิดปุ๊บอันนี้มืดมันก็จะนับ1แค่นั้นเองปิดปุ๊บนะจริงๆวงจรง่ายมากเมื่อกี้ที่พี่บอสอธิบายเนี่ยทุกคนอาจจะงงกันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทุยลิ้นพันคือพอเริ่มรันโปรแกรมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่เซ็นเซอร์เลยครับแล้วก็จะถามหาแสงว่ามีแสงจากหลอดไฟเข้ามาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีแสงให้สั่งปิดหลอดไฟแล้ววนคำถามกลับมาที่เซ็นเซอร์เหมือนเดิมว่ามีแสงอยู่หรือเปล่าหลังจากปิดไฟไปเมื่อกี้นะครับทำให้ไม่มีแสงเข้าเซ็นเซอร์ก็ให้เซ็นเซอร์เนี่ยนับเลข+1ครับแล้วหลังจากนั้นก็สั่งให้เปิดไฟแล้วก็กลับมาถามเซ็นเซอร์เหมือนเดิมว่าตอนนี้ยังมีแสงอยู่หรือเปล่าทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับจนกว่าหลอดจะขาดอันนี้ผมเขียนโค้ดครั้งแรกยังไม่มีการพิสูจน์เลยนะครับพร้อมนะ1 2ว้าวทีเดียวรอดครับเอาหลอดใหม่เลยแล้วกันเนอะหลอดใหม่เลยก็คือนับใหม่เลยโอเคครับเดี๋ยวไปซื้อหลอดกันครับโอเคครับเราก็ไปซื้อมาละ25 วัตต์ก็คือพยายามเลือกหลอดที่เล็กที่สุดนี่ครับ25 วัตต์นี้เป็นหลอดไส้ได้ยินเสียงปะได้ยินอะไรมันเป็นเสียงหลอดไส้สั่นตอนนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรมใหม่แล้วทุก200 มิลลิเซกอ่ะมันจะเปิดครั้งหนึ่งแล้วอีก200มันก็ปิดเพราะฉะนั้นใน1 วิอ่ะจะเปิดปิดทั้งหมด5 รอบเปิดปิดนี่คือ1 วิใช่เริ่มมานะครับเอาเลยนะเอาเลยอัพโหลดว้าโอเคตอนนี้เริ่มนับแล้วนะครับตอนนี้แอบภูมิใจอ่ะวันนี้อยากจะบอกว่าตั้งแต่ตอนต้นปียังเขียน Arduino ไม่เสียขนาดนี้เลยเนอะตอนนี้ผมสามารถทำวงจรให้ไฟมันเปิดปิดเองแล้วก็หยุดนับตอนหลอดขาดได้แล้วอ่ะภูมิใจโคตรอันนี้คือไม่ได้เรียนจ่ายตังค์นะกูโก้ล้วนขอเทสได้ไหมว่าถ้าเกิดไฟดับมันจะหยุดไหมปึ๊บสมมติหลอดขาดเห็นไหมอยู่ที่99 ครั้งแต่ว่าอันเนี้ยผมทำระบบเอาไว้เทสเพราะฉะนั้นสมมติว่ามันติดต่อปึ๊บนับต่อเลยโปรแกรมนับต่อนะครับนับต่อเลยนี่ทุกคนทางบ้านคิดว่าหลอดไส้หรือว่าหลอดอินเคนเดเซนต์เนี่ยมันเปิดปิดกี่ทีขาดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้เลยครับแล้วตอนนี้ผ่านมาน่าจะประมาณเกิน24 ชั่วโมงแล้วมั้ง145,000 จะ 6,000 ครั้งแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนครับอัปเดตครับตอนนี้วันที่3 จะ 4แล้วเราเปิดมา 386,000 ครั้งแล้วครับเดี๋ยวผมจะหยุดมันตอนนี้เลยนะโอเคสาเหตุที่เราต้องหยุดตอนนี้เพราะว่าไปนั่งคิดดูแล้วว่าในชีวิตจริงอ่ะใครมันจะเปิดป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะอย่างงี้วะในชีวิตจริงก็ต้องแบบเปิดจนให้หลอดมันร้อนพอใช้งานเสร็จก็ปิดให้มันเย็นพอเย็นเสร็จก็เปิดใหม่แล้วหลอดอินคานเดเซนต์หรือหลอดไส้เนี่ยวิธีการทำงานของมันก็คือว่าไฟฟ้าวิ่งผ่านขดลวดเหล็กใช่ไหมพอวิ่งผ่านปุ๊บจากเหล็กที่เย็นๆมันก็ร้อนแล้วก็เกิดเป็นแสงสว่างแล้วพอเราปิดไอเหล็กที่ร้อนนั้นมันก็เย็นแล้วเหล็กเวลามันร้อนเย็นยืดหดเนี่ยมันจะเกิดความเปราะข้างในเหล็กเว้ยมันเลยทำให้หลอดขาดแล้วการที่เราเปิดเปลี่ยนเป็นรัวขนาดนี้ป๊อปแป๊กป๊อปแป๊กเนี่ยหลอดมันยังไม่ทันได้เย็นเลยเราก็เลยจะมาเปลี่ยนโปรแกรมกันงั้นหลอดนี้ขอเบรกไว้ที่380,000คือหลอดต่อไปเนี่ยการทดลองของเราจะให้มันมีโอกาสได้เย็นร้อนสลับกันถ้างั้นเอาสักกี่วิดีครับ20ไปเลยไหมเปิด20ปิด20โอเคได้แต่20 วิแปลว่านาทีนึงเปิดปิดแค่3 ครั้งเองนะแต่ก็ให้มันเย็นสุดงั้นเดี๋ยวคุณลองจับตอนนี้ดูว่าเป็นไงอันนี้คือเปิด20ปิด20ร้อนแต่ไม่ได้เลยอันนี้น่าจะร้อนจีเลยนะนี่อุ้ยใช่อุ้ยร้อนอุ้ย20ร้อนจริงว่ะถามแล้ว
วัสดีทุกคนครับผ่านมาแล้ว18 วันครับเลขมันหยุดที่ 25,700 ครั้งพอดีเลยเพื่อเป็นการเช็คเบื้องต้นเรามี2หลอดใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาหลอดมาเปลี่ยนแล้วกันเนาะฟังเสียงก็เสียงเหมือนจะหลอดขาดนะฟังได้ด้วยเป็นยังไงวิงวิงอันนี้คือตัว 380,000 นะจำได้ไหมราคาเหรอครับไม่ใช่ครับที่เราเปิดปิดไปแล้ว 380,000 ครั้งว้าโอเคอันนี้ติดอยู่เพื่อเป็นความชัวร์ว่าไอหลอดเนี้ยมันขาดจริงๆนะผมขอเช็คด้วยเครื่องวัดดีกว่าคือถ้าไฟฟ้าไม่ผ่านก็คือขาดใช่โอเคนี้นะอันนี้ไฟฟ้าผ่านเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างหลอดที่ไม่ขาดขึ้นละเห็นไหมดูอันนี้ดูค่าโอห์ม163โอห์มไฟฟ้าผ่านไหมครับแต่อันเนี้ยศูนย์ครับคือหลอดขาดแน่นอนนะครับเทสแล้วเย้ที่ดีใจไม่ใช่อะไรนะได้ใช้แม็กเลยใช่ข้อสูงคลิปนี้ก็คือว่าหลอดไฟ1หลอดนะครับแบบเปิดครั้งหนึ่ง20 วิปิดครั้งหนึ่ง20 วิเนี่ยจะต้องเปิดปิดถึง 25,700 ครั้งถึงจะขาดนะครับแล้วก็ใช้เวลาไปทั้งหมด18 วันครับแต่ว่าอีกอันนึงที่เราทดลองตอนแรกเราเปิดเร็วๆปิดเร็วๆนะ 380,000 ครั้งมันยังไม่พังนะครับแปลว่าการที่เราทำให้มันเย็นสุดแล้วก็ไปลอสอย่างนี้ทำให้มันเปราะขึ้นแล้วมันพังง่ายกว่าโอเคนะครับอันนี้ข้อสรุปวันนี้และอีกข้อสรุปนึงก็คือว่าแม็กเปิด18 วันไม่พังเหมือนกันนะครับ Apple คุณต้องสปอนผมแล้วแหละถึงเวลาแล้วนะครับ